That's right. 우리 태국 친구들은 잘 뛰어놀 수 있나? เพื่อนๆไทยของเราสามารถที่จะสนุกกับกระโดดโลดเต้นกันได้ไหมอ่ะ 메디에피 때 우리 같이 했었나? เราเคยกันไหมอ่ะ 우리 메디에피 때 같이 놀았었나? ตอนนั้นเราได้สนุกด้วยกันไหมอ่ะ 오케이 그럼 살짝 놀고 이따가 만나는 걸로? งั้นมาสนุกกันแบบหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวไปความจริงกัน 오케이 왔어. 21. 여기 밑에 빈티지샵 있는 거 알아? รู้ไหมว่าข้างล่างนี่เขามีร้านวินเทจอยู่อะ 1층에 ชั้นหนึ่ง 빈티지샵 최고야. ร้านวินเทจสุดยอดเลย 이거 샀어. ซื้อนี่มา 여기 1층에서도 지금 바지 하나랑 가방 하나 샀어. ซื้อกางเกงและกระเป๋าจากชั้นหนึ่งมาอีก 난 태국이 너무 좋아. ฉันชอบเมืองไทยมากเลยอ่ะ 나중에 돈 많이 벌어서 태국에 집 하나 살 거야. เดี๋ยวจะหาเงินเยอะๆเดี๋ยวมาซื้อบ้านในเมืองไทยแหละ 샀다고 알려주지 않을 거야. แต่จะไม่บอกหรอกว่าซื้อ Okay, let's go. Come on. Every night I'm looking for a place, something to wash the pain away. Looking for ways, ooh, better love here until the day. Every night I'm looking for a place, a bar to drink some pain away. Looking for things I never knew. Yeah, put your hand up, put your hand.
네. 네. 그래요? 그래요? 조금 더 배워볼 수 있어요? เขาคุยกับทีมงานครับ 안녕하세요. 안녕하세요. 사와디카? 사와디카? 아하, 카쿠카? 아하, 괜찮은 것 같아요. 이 정도가 제일 낫어요. 감사합니다.